นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพวกเอกค้าการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction นะครับซีรีส์เรื่อง The Promise นะครับสัญญาไม่ลืมนะครับผมตอนที่7นะครับชื่อตอนว่า Memory นะครับผมก็ EP นี้นะครับผมกลับมาอยู่เมืองไทยแล้วนะครับผม EP อาทิตย์ที่แล้วไม่ reaction ตอนแรกตั้งใจจะเอาคอมพิวเตอร์แล้วก็กล้องไปนั่ง react นะครับผมแต่เกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะครับผมไปตกเหมือนกับว่าแบบตกจากจักรยานนะครับผมที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับผมแล้วก็แบบแขนซ้นมาแล้วก็หัวไหล่พลิกมานะครับผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกคลิปหนึ่งนะครับเป็นการเมาส์มอยสิ่งที่มันเกิดขึ้นมานะครับผมแต่ก็เดี๋ยววันนี้เรามา reaction กันก่อนละกันนะครับผมตอนนี้วิ่งตามหลังกวดหลังนะครับแทบไม่ทันแล้วนะครับวันนี้ซีรีส์มากันเยอะมากแล้วก็ออนกันเร็วมากก็เดี๋ยววันนี้มาดู EP ที่7กันกับ The Promise ครับผมสัญญาไม่ลืมนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางเดวองเช่นะครับผม296ที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ The Promise สัญญาไม่ลืม EP ที่7ครับ Memory ไปเลยรู้เรื่องที่ไอ้โต้งกับไอ้แววเป็นแฟนป่ะโอ้มันบอกกูตั้งแต่วันประชิมแล้วกูนี่โคตรอึ้งเลยนะเว้ยกลับมาตอนม.6เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเป็นแฟนกันเฉยเลยมันแปลกตรงไหนวะก็มันก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเป็นกูไม่เอาเพื่อนเป็นแฟนหรอกโคตรแปลกเลยทำไมวะเป็นเพื่อนกันแล้วเป็นแฟนกันไม่ได้เหรอก็ได้มั้งแต่ไม่น่าจะใช่กูอ่ะคิดดูนะเว้ยเป็นแฟนกันพอเลิกกันมองหน้ากันไม่ติดเสียเพื่อนเปล่าๆกูไม่เอาด้วยหรอกแล้วมึงเลือกได้ยังไงจะเอาต้นไหนเนี่ยเฮ้ยต้นเนี้ยแหละเหมาะที่สุดแล้วจำง่ายดีอะไรฝั่งแบบว่าเสร็จยังน่าจะได้แล้วนะมาชีนกันแล้วเหรอเอ้ยโอ้ลึกแล้วนี่ของกูอยู่ในนี้ของมึงอะไหนวะแฮ่เขาเรียกว่ากล่องมายากลเว้ยเห็นปะอย่างเจ๋งใช่ปะคนได้ไม่รู้ไงว่ากูฝังอะไรไว้แล้วของมึงอะที่กูให้มึงเขียนถึงตัวเองในอีก15 ปีข้างหน้าเฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยเบี้ยวกูอะไม่เบี้ยวมึงกล่องมานี่เดี๋ยวกูใส่ของกูเข้าไปแล้วกูฝังเอง
โอ้โหเฮ้ย อะไรวะ เอ้าเสร็จแล้วฝัง เฮ้ยมันต้องโรแมนติกมากเลยต้องมาเปิดอ่ะ เฮ้ยเอานะเดี๋ยวอีก15 ปีค่อยมาเปิดดูเร็วช่วยกันกบเฮ้ยเร็วเดี๋ยวไม่เสร็จกบช่วยกันกบ เดี๋ยวไปสำเร็จแล้วเว้ยภารกิจฝังแคปซูลการเวลาของพวกเรา กับส่วนการเวลา นี่ถ้าตอนที่มาอ่านนะกูว่าตลกหน้าดูเลยว่ะ แต่มึงอย่าลืมเตือนกูนะเว้ยว่าต้องมาเปิดเมื่อไหร่ตอนไหนเห็นปะ ใช่ แต่ฝังกล่องไม้อย่างนี้นะ พูดเลยว่าพังนะครับผม เพราะกล่องไม้มันผุ ชอบมึงมากกว่าเพื่อนด้วย มึงคิดที่อะไรเนี่ย ถ้ามึงเป็นแบบนี้ต่อไปกูกับมึงเป็นเพื่อนกันไม่ได้ ไอ้นั่น วะ ไอ้นั่น ไอ้น้า อยู่ในดินด้วยโดนฝนโดนอะไรไม่จบเลย ต้องใส่กล่องเหล็กหรือพลาสติก ตื่นมาเขาก็มานอนข้างๆ ฝันร้ายจนร้อง เฮียอะไรน่ากลัวชิบหาย เอาวันนี้เหรอ ยังจดเอาไว้อีกนะ หรือจะบอกจะไปรีบไปขุดมาก่อนเพื่อจะเอาสิ่งที่ตัวเองเขียนออกมาอย่างนี้หรอ ไอ้นั่นเสร็จยังกูหิวแล้ว แป๊บเดียวก็เสร็จละมึงอาบน้ำแล้วใช่ปะทาครีมหรือยัง ยังนี่หว่ามันนี่เลย มึงต้องทาทุกวันนะเว้ยให้ติดเป็นนิสัย เข้าใจปะอย่างตอนเช้าก็อันนี้เลย ครีมกันแดด ช่วยป้องกันรังสี UV แล้วก็พวกละออง PM 2.5 ด้วย ช่วยลดริ้วรอยนะเว้ยใช้กูดูหน่อยเดี๋ยวจำที่กูสอนไม่ได้เหรอ เขาเหรียญ10 แต่เบา มาทาให้ดูนี่นะ เวลาทาครีมอ่ะ ให้คิดซะว่าคือการบอกรัก แต้มแบบนี้ ฉะนั้นเวลาเราทาใช่ไหม เราต้องอ่อนโยน อย่ารุนแรงกับมัน ให้ความรักค่อยๆซึมเข้าไป รู้สึกถึงความรักของกูหรือยัง ๆอ่ะ ซึมหรือยัง ทีนี้ท้ายกูบ้าง บอกรักกูบ้าง แบบที่มึงทำให้กูเมื่อกี้ใช่ไหม การทาครีมคือการบอกรัก ใช้นิ้วนางกับนิ้วกลางพออ่อนโยนที่สุด ค่อยๆทาลงไปบนหน้า ให้ความรักค่อยๆซึมลงไปบนผิวหน้า เป็นไง รู้สึกถึงความรักกูยัง
เป็นคราบเลย ไม่ใช่ อืม อืม กันแดดอะทาได้หลายรอบนะเว้ย เวลาทานะทำให้ดูทาคอด้วยนะคอจะได้ไม่เหี่ยว อืม แล้วตัวเนี้ยเนื้อครีมหอมนะเว้ย ลองดมมาดิ เนี่ยเห็นปะหอมปะ เยอะไป ดม เย ดู อะไปเยอะไป อืม หอมไหม หอม อืม ทาได้หลายรอบด้วย ถ้า นะเว้ เป็ ย นเรื่องอื่นหอมไปแล้ว ทาให้คอด้วยใช่ไหม เครียดกันอยู่ อ่าให้คอต้านแรงโน้มถ่วงของโลกอืมอืม อืมเวลาทาเกลี่ยให้ทั่วด้วยนะเว้ย อืม ดูอายุให้ดูที่คอเนี่ยคอย่นเลยอะแก้ลำบาก เก่ง อืม โอเคละ ไอ้ภูลุงเขาจะมาอีกเหรอวะ กูว่าป่านนี้เลิกขายไปทำอย่างอื่นแล้ว น่ะ รอแป๊บนึง ว่าไงจีจี้ พี่นาฏแย่แล้ว มีอะไรหรือเปล่า ก็กล่องครีมที่ทางโรงงานส่งมาพี่มันไม่ตรงตามแบบ แล้วพี่แมนไปฟ้องคุณเคนว่าพี่ทำงานไม่เรียบร้อย เรื่องกล่องนี้ก่อนนี้พี่พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ อุ้ย อยู่ไหนครับเนี่ยแค่กินแรงไม่ค่อยย้ายออฟฟิศก็แย่มากพอแล้วนะ รีบกลับมาจัดการผลงานตัวเองด้วย พี่แมนครับ พอดีผมอยู่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับกรุงเทพแล้ว ผมจะรีบไปเคลียร์เลยครับ โอ้โห ยิ่งเวลามันนานมากเท่าไหร่อ่ะ ทีมพวกเราจะเสียเวลามากขึ้นนะ เอางี้น่านฟ้ากลับมาจัดการเรื่องนี้ก่อนเลย ส่วนคิวภูผาเนี่ยเดี๋ยวพี่จัดการเอง ขอเบอร์ภูผาหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหลครับ ครับ ไม่ได้ยินเลย ฮัลโหลขอเบอร์ภู ฮัลโหล ผา ครับ อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย ที่ทำงานโทรมาตามเหรอ มีเรื่องยุ่งๆนิดหน่อยวะไอ้ภูไปเถอะ ลุงไม่มาแล้ว ใจเย็น รออีกแป๊บนึงดิอืม ไง เฮ้ย ลุง อืม สวัสดีครับ ลุงไม้สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ไม่ได้ปลากันจนเมินเป็นเบ้ากันหมดแล้วเนาะ ครับไม่ได้ปากันมือเลยเนาะ วันนี้เป็นไดเอาแหมสักรอบเหรอ เอากันครับ ไป เกี่ยวมอเตอร์ไซค์ลุงไปใช่ไหม โอ้ เก็บได้หนักขนาดนะครับ เจ้าได้นักอยู่ ดีครับดีครับ สวยครับเหมาะขนาดนะ นะเก็บต่อ โอ้โห ทำตัวเป็นนักท่องเที่ยวเลยนะมึงอะ ให้เกียรติชุดกูด้วย ครับ แล้วไม่คิดจะลงมาช่วยกันเลยไง เฮ้ย ได้เหรอ เออ เอาดิ อ่ะ มาละ มา ไง เอานี่ไป มอบเลยอื้อหือมานี่นะ อ่ะ ดูนี่ แล้วก็เลือกเด็ดเอามาป้าบ นี่ เด็ดแต่ไม่แดงๆนะ เพราะไม่สีแดงนะแปลว่ามันสุกแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาไปกระเทาะเปลือก แล้วก็ไปตากแดด เดี๋ยวเราก็มาคั่วกินแบบที่เราทำกันทุกทีอ่ะ
เก็บให้เต็มตะกร้านะ ถ้าเก็บไม่เต็มวันนี้ไม่ได้กินข้าว เต็มนี่เลยเหรอ นี่ก็เลยเก็บไปเนี่ย แม่ครับ ผมขอแบ่งหน่อยได้ไหมครับ ได้เจ้า อย่าโกงนะ ฮะเฮ้ย ไม่โกง สีแดงอ่า จะถ่ายรูปเขาบ้างแหละ เลือกพอดีๆนะครับ เม็ดไหนมันบะซุกก็เอากว้างไป อันไหนใจไปได้ก็เอาออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ เจ้าของไร่ครับ เดี๋ยวเรามารู้จักเขาเฮ้ยทักทายหน่อยเร็ว สวัสดีครับ นี่อะไร ฮะ เนี่ย อ๋อ ก็เมล็ดกาแฟที่เราเก็บไว้ไง เสร็จแล้วเราก็เอามาแช่น้ำให้มันแกะออกมาง่ายๆแบบนี้ ก่อนที่เราจะเอาไปตากแดด ชัดไปยิ้มหน่อยแล้ว ยิ้ม เพิ่งรู้ว่าแซกฟริกมันทำแบบนี้ได้ด้วย เฮ้ย ไม่ธรรมดา ไอ้นั่น เป็ข้อดี ช่วยรับโทรศัพท์ให้กูหน่อยดิ มึงไม่ว่างวะ ได้แป๊บนึง ใครโทรมาวะ พี่โจเว้ยเปิดสปีกเกอร์นะ พี่โจสวัสดีครับ เฮ้ยไอ้ภูสงสัยมึงต้องย้ายแล้วว่ะ ทำไมอ่ะพี่ เพราะไอ้ห้องที่มึงอยู่ตอนเนี้ยกูปล่อยได้แล้ว แล้วทีเนี้ยไอ้เจ้าของห้องอ่ะแม่งก็เสือกอยากเข้ามาอยู่เลย พี่ไม่บอกผมเดือนหน้าเลยอ่ะ โทษทีว่ะ กูเองก็เพิ่งรู้เหมือนกัน เฮ้ยเอางี้ เดี๋ยวกูช่วยหาห้องให้มึงอยู่ใหม่เองโอเคนะมึง ก็ไม่ต้องไปไหนแล้วแหละ ก็ย้ายเข้าเลยอยู่ เฮ้ยทำไงดีวะ มึงจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ย เออ ขอตั้งเย ยัง อะ ไม่รู้เลย แยะ ว่ะ แต่กูรู้นะเว้ยมึงเอางี้ดิ มึงก็ย้ายมาอยู่กับกู ปักบึนน่ะบึน ดีป่ะ เหมือนเมื่อก่อนไงรูมเมทกัน เนอะว่าดีออก อันนี้ก็ยิ้ม คิด แหละ ดูนะเว้ยไอโอเลี้ยงมึงต้องดีใจมากแน่เลย เนอะดีป่ะ สรุปคือ ทำเครียดไปก่อนทำเครียดไปก่อนทำเครียดไปก่อน ว่าไง อืม ตกลงเปล่า มันจะดีเหรอวะ ดีดิลงนะ น้องภูเจ้าน้องภูมาเพ่ก่อน ครับ เดี๋ยว พี่มี มา เรื่องปรึกษามาเพ่ก่อนเจ้า ครับว่าได้ครับ ตะเกียบพี่หันดวงกระเทียมอ่ะมันขึ้นกับเม็ดกาแฟอะเต็มเลยอยากจะได้เดียว โอ้อันนี้ครับ อันเดี๋ยวผมวานพี่เปิ้ลไปเอาเม็ดกาแฟออกมาตากแห้งกำนะครับ เดี๋ยวผมไปดูความชื้นเอง เอา ไปครับ เนี่ยอันเนี้ยเจ้า ไหนครับ เนี่ยอันเนี้ย โอ้ เต็มเลยอะอยากจะได้อ่ะ เดี๋ยวมาครับ เจ้า เฮ้ย นี่สต็อกมึงเหรอ อืม อ๋อ ใหญ่เนี่ย มึงแอบรวยเงียบๆนี่หว่า รวยอะไรอ่ะ นี่มันเล็ดกาแฟที่ขายไม่ได้ กูเลยเอามาเก็บไว้ในโกดังเนี่ยดวงก็มาขึ้นอีกตอนนี้ กาแฟพันธุ์ดีขนาดนี้ขายไม่ได้เหรอวะ กูขายไม่ค่อยเก่งอ่ะไม่ค่อยถนัดว่ะ มึงลืมไปแล้วเหรอ กูทำงานอะไร เออ เป็นมาร์เก็ตติ้งนะ มาร์เก็ตติ้ง ถ้างั้นเดี๋ยวกูช่วย แต่ว่ามึงต้องตอบก่อนว่า มึงจะย้ายมาอยู่กับกูหรือเปล่า กูตอบตกลงตั้งแต่มึงถามครั้งแรกละ อ่ะ ไลฟ์ขายไปเลย ทำไรอ่ะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่กาแฟ โอ้มึงพูดติดขัดขนาดเนี้ย ใครเขาจะมาดูวะ พูดให้เป็นธรรมชาติหน่อยดิ มึงก็รู้ว่ากูไม่ถนัดแบบนี้ ไม่ได้นะครับ ตอนนี้คุณภูผาเป็นพรีเซนเตอร์คนล่าสุดของเดวันเทพนึกถึงฟิลตอนถ่ายบิลบอร์ดเลย โอ้ย กูนึกไม่ออกหรอก
เอาจริงๆนะเว้ย กูยังไม่หายโกรธมึงเลยนะเว้ย ที่มึงโกหกกูอะแต่กูไม่อยากวุ่นวายกับมึงมากแล้วนั่นเอง ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่ายวะ เอ้ยเดี๋ยว ดูจากวิธีพูด ถ่ายก็ถ่าย อย่างอนดิ มา พร้อม เอาเลยเหรอ เอางี้จ้องหน้ากูไว้ เอาอีกแล้ว มา วิธีเดิมเหมือนเล่าให้ฉันฟัง สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่กาแฟของย่าน้ำฝนนะครับ ไร่ของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติเลยครับ เราใช้วิธีปลูกแบบออร์แกนิกนะครับทำให้ไม่มีสารเคมีครับ ก็เลยมั่นใจได้ในเรื่องของรสชาติแล้วก็ความปลอดภัยครับ เฮ้ย น่าจะได้แหละ แต่แป๊บนะ ด้านฟ้าขอเบอร์ภูผาหน่อยครับ มีธุระด่วนปะวะเขาตามมึงกลับไปทำงานเหรอ เขาตามเธอนั่นแหละ ไม่ใช่หรอก ที่จริงกูทำเรื่องราวแล้ว เขาอยากให้มึงไปถ่ายแคมเปญใหม่กับเขาอะแต่กูบอกไปแล้วนะเว้ย ว่ามึงไม่สะดวก เขาก็เลยมาตื้อขอเบอร์มึงเนี่ย นี่เขายังอยากร่วมงานกับกูอยู่เหรอคราวที่แล้วเกือบทำงานเขาพังไปทีนึงแล้ว มึงอะออกจะดูดีนะเว้ย ใครๆก็ชม มั่นใจในตัวเองหน่อยดีวะ กูก็ต้องมีมึงอยู่ด้วยนั่นแหละ กูถึงจะมั่นใจอะ บางคนเขาเป็นคนเซลฟ์เอสติมต่ำเนาะความมั่นใจตัวเองน้อย แต่ต้องมีใครสักคนอยู่ข้าง มึงพากูไปดูตรงที่มันเป็นไฮไลท์เลยดีกว่า เอาแบบเด็ดๆเลยนะ ได้ งั้นเดี๋ยวกูพามึงไปดูโรงคั่วเลยแล้วกันไปเขากำลังคั่วกันอยู่พอดี โอเค ตามมา มึงรอดูนะ เดี๋ยวกูจะเล่นมายากลให้มึงดู ควันเนี่ยจะหายไปภายใน 5 วินาที เป็นไง รู้ไหมว่าทำไมควันต้องหายไป เพราะว่าถ้าเกิดควันไม่หายไปเนี่ยควันมันจะตีกลับเข้าไปในเมล็ดกาแฟ แล้วมันจะทำให้เมล็ดกาแฟเนี่ยเบิร์นจะใช้ไม่ได้ แบบเนี้ยเขาเรียกว่าวิธีคั่วแบบเวียนนา ๆเจ้าของอยู่ข้างๆไงข้างหลัง และทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็นกันนี่นะครับ ก็คือไร่กาแฟของย่าน้ำฝนครับ เด็ก คุณย่า นี่ย่าน้ำฝนของเราครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชาวเน็ตย่าต้องทำหน้าไงคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอ ชาว แล้ว เน็ต จบแล้ว โอเคแล้วครับ จบแล้ว ค่ะ โอเค คัด กินน้ำกินท่ากันก่อน ขอบคุณครับคุณย่า ผมนี่คอแห้งอยู่พอดีเลย มึงเนี่ยนะคอแห้ง ไม่ได้พูดสักคำกูนี่ต้องคอแห้งโธ่ แล้วไอ้ที่ทำกันนี่มันเรียกว่าอะไรนะลูก อ๋อ เขาเรียกว่าบล็อกครับ บล็อก บล็อกครับ นั่นแหละครับ นี่เราทำเพื่อโปรโมทไร่คุณย่าเลยนะครับ ดีเนาะน่านฟ้ามันมีหัวทางนี้ ไม่เหมือนหลานย่า คุณย่า ผมก็แบบทำอย่างอื่นได้ไงแล้วว่าแต่แขนนี่เป็นไงบ้างครับเนี่ย เจ็บอยู่ไหมครับเนี่ย โอ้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 ยหายตั้งแต่เห็นหน้าหลานแล้ว อ๋อ เก็บไว้ครับงั้นเก็บไว้เลย สภาพเดียวกันจ้ะ ย่าครับ มีอะไรกินบ้างครับ ก็ข้าวเหนียว นี่นี่ไส้อั่วกับน้ำพริกหนุ่ม แล้วก็แคบหมู เอาตามที่สะดวกเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องภูผาพี่แมนนะ เอ้าไปเอามาจากไหนวะ สวัสดีครับพี่แมน ไม่รู้ว่าน่านฟ้าเขาเล่าแคมเปญใหม่ให้ภูผาฟังหรือยังพอดีทางในวันเท่เขาอยากให้ภูผามาเป็นพรีเซนเตอร์อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ยังไม่ค่อยสะดวกคุยอะครับ อย่าเพิ่งปฏิเสธพี่เลย พี่ให้เวลาเราคิดก่อน 1 2 3 โอเค รับงานนะพี่ขอคิวหน่อยสิ
เดี๋ยวไว้ผมโทรกลับนะครับพี่แมน แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ รอบก่อนก็ไลฟ์โค้ชรอบนี้ก็หน้าทอง ไหนเธอบอกว่าหลงหน้าทองแล้ว จะค้ำจุนดวงชะตา แม่ตามหาเสน่ห์ไง ต่อให้พี่ลงทั้งตัว มันก็ไม่ช่วยอะไร เพราะของพวกเนี้ยต้องคนคิดดีทำดีถึงจะได้ผล อ้าว ห้ามด่าแล้วก็ห้ามอาฆาตไม่งั้นของเข้าตัวจริงๆนะ ก็เขาตัว ไม่เป็นไรหรอก คนรู้จักนิดรู้จักหน่อยทำเป็นเล่นตัว พี่คิดไว้แล้วแหละ พี่ก็เลยมีแผนสำรองไง แผน แผนอะไร นี่พี่แมนก็โทรหามึงเหรอ แบบที่มึงบอกเลยอะเขาจะชวนกูไปทำแคมเปญใหม่อะ โอ้ก็ดีสิ ย่าจะได้เห็นหลานย่าหล่อๆอีกอ่ะ คุณย่าโหยแล้วตอนนี้ผมไม่หล่อเหรอครับ ก็หล่อ แต่ว่ามันหล่อเงียบๆเหงาๆ หล่อเงียบๆ หล่อให้ เหงาๆ เมล็ดกาแฟดูมันจะมีประโยชน์อะไรล่ะลูก สู้ไปหล่อเผื่อแผ่คนให้เขาเห็นเยอะๆไม่ดีกว่าเหรอ หล่อเงียบๆเหงาๆให้กาแฟดู ไอ้ภูถ้ามึงไม่อยากทำนะเว้ย ไม่เป็นไร บอกเขาให้ แล้วงานมึงจะไม่เป็นไรเหรอวะ ไม่ต้องคิดมากเลย ครั้งที่แล้วมึงก็ช่วยกูถ่ายไปแล้ว ให้คนอื่นเขาถ่ายบ้าง ตอนนี้นะ กูลิสต์รายชื่อในายแบบมาได้3-4 คนแล้ว เอามาถ่ายแทนมึงอะ จริงอะ ค่อยอย่างชั่ว ผมมาหล่อให้คุณย่าดูคนเดียวก็พอแล้วครับ โอ้ยย่าเซ็งอ่ะ เซ็งดูวันเก่าดูรูปเก่ามัน ก็อยากจะเห็นหลานออนแอร์ใหม่ๆ อืม เอาอันนี้ตื่นช้าคนอื่นเขาอะอันนี้เขาต้น เฮ้ ล่วย งหน้าก่อนอะ วันนี้นี่หว่า วันนี้อะไรมึงอีกวะ แคปซูลการเวลาไง มึงลืมไปแล้วเหรอ นี่มันเพิ่งแจ้งเตือนกูนะเนี่ย ชิบหาย มึ แล้ ง ว ลืมได้ไงวะ เมื่อก่อนกูเคยบอกให้มึงเตือนกูด้วยนะเว้ย ใช่เหรอวะ วันนี้เหรอ วันนี้ดิวะ นี่คุณย่าครับ ฟลุกมากเลยนะครับ วันนี้พอดีเลย ผมมาอยู่ไร่คุณย่าแล้วผมฝังตรงนู้นเอง คุณย่าครับ ขออนุญาตนะครับ วัยรุ่นจะไปทำกิจกรรมกันนิดนึงนะฮะ ไม่ไปไม่ได้หรอ ไปแล้วอุ๊ยวันนี้แล้ว หน้ามาเอาออกไปแล้วหน้าเลยอะ และนี่ก็คือการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ของหมู่มวลมนุษยชาติ เวอร์ไปเปล่าวะ น่าตื่นเต้นออกได้ยังไงแล้วโอ้โหเก่าเหมือนกันนะเนี่ย ได้ปะ เฮ้ยได้แล้วกูจำได้ปะ อืม กล่องกลเฮ้ยส่วนนี้ ตอนนั้นกูแม่งโคตรฮอตเลยนะเว้ยนี่ไงแล้วมึงจำได้ไหมเนี่ย หัวใจที่มึงเขียนเนี่ย15 ปีไม่ยังอยู่เลย128 129 130เฮ้ยภูปีนี้กูได้หัวใจ130 ดวงเลยนะเว้ย แล้วไงวะ เอ้า ได้130 ดวง ก็แปลว่ามีคนรัก130 คนไง มึงมันหนุ่มฮอตนี่เนาะ อ่ะ แล้วของมึงอ่ะ1 2 ดวงเนี้ย ใครให้มาวะเนี่ยไอ้แววไอ้โต้งอะ ไม่แปลกใจเลยนะเว้ย เพราะว่า สยนี้นี่เอง มึงให้มัน2 ตัวเนี่ยลอกกันบ้านทุกวันเลย มันก็เลยรักมึงไง ส่วนกูอ่ะก็รักมึงเหมือนกัน เพราะมึงก็ให้กูลอกกันบ้าน เอาไปเลยดวงโตๆ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาโอ้ นี่ มึงเอาใจคนอื่นมาให้กูอะกูไม่เอาหรอก เออ โอ้โหหัวใจเนี่ยเป็นของกูแล้วกูจะยกให้มึงจะทำไมแล้วมึงอ่ะ ไม่เห็นให้หัวใจกูบ้างเลย
ก็มึงมีคนรักตั้ง130 คนแล้วนี่ มันไม่เหมือนกันนี่หว่า บางครั้งหนึ่งดวง ไอ้นั่น ขนาดทุกดวง นี่ไงไอ้ไงใจกูอะไง ไอ้กูมึงทำอะไรเนี่ย เราไม่ออกมันว่าเขียนคืออะไรเนี่ย ไรมึงก็มึง ไม่ออก ใจเยอะแล้ว มันแกะออกไม่ได้ นี่มันล้างไม่ออก เอ้าก็กูแบบใจถาวรไง น่าเบื่อแล้วเนี่ย แล้วตัวเองไปเอาออกหรือเป็นคนเนี่ย มึงกับกูนี่น่ารักนะเว้ยเมื่อก่อน ตลกดิ ตอนนี้โคตรเท่ทั้งสองคนเลย อืม สิไปอะไรอันเนี้ยของกูเว้ย แล้วของมึงด้วย โอ้ยมึงเอานี่มาใส่เหรอ อืม อันนี้คือของขวัญวันเกิดที่กูซื้อให้มึงเนี่ย ปีไหนวะ ตอนม.3 ไง ตอนที่กูกำลังหัดเล่นกีตาร์ ใช่ใช่ จำได้ทุกอย่าง ส่วนอันนี้นะเว้ยฮาที่สุด เก็บไว้ดูทีหลัง อืม เฮียรูปใครวะ รูปแม่กูเองอะ มึงกับแม่นี่ก็หน้าเหมือนกันอยู่นะเว้ย แต่ว่าเอาจริงๆ กูก็ลืมหน้าเขาไปแล้วนะ ถ้างั้น เดี๋ยวกูเอาไปใส่กรอบรูปให้อะป่ะ เฮ้ยไม่ต้องหรอก นะไม่เป็นไรเอ้าหายไปไหนวะ เราเนี่ย หาอะไรวะ จดหมายของมึงอะ จดหมายอะไร จดหมายที่มึงเขียนไง กูเห็นกูจำได้มันหายไปไหนวะ กูจำได้ว่ะ ไม่มี กูก็ใส่ไปแค่เนี่ยรูปกับปิกกีตาร์แค่นี้เอง กับกีตาร์ที่รถ แน่ใจเหรอ เออ ฉันว่าแอบเห็นตอนเช้าแน่เลยอะ ต้องเป็นแบบว่าบอกรักอะไรเงี้ยเลยแบบไม่อยากบอกรักตอนนี้กลัวเขาหนีไป ชัวร์นะ เออ มึงมีพิรุธอะ ไม่มี มีอะไรฮะ เหรอ ไอ้น้ามอยู่แถวนี้เปล่าวะ ไอ้นี่ก็ตามมาถูกด้วยว่ะ ว่ะ ไอ้ตี้ มาได้ไงวะเนี่ย ก็ไม่เห็นยากปะกูก็พิมพ์ชื่อไร่กาแฟย่านน้ำฝน แล้วก็ตาม GPS มา แถมหน้าบ้านนะยังมีรูปภูผาติดอยู่ด้วย ไร่คุณสวยมากเลยนะครับ อากาศก็ดีมาก ขอบคุณครับ ไหนๆก็มาแล้ว ที่นี่แม่งอากาศโคตรดี วิวก็สวย เช็คอินหน่อยวะ ถ่ายรูปกัน อากาศแม่งโคตรดีไม้นั่น อุ๊ย ตรงไหนดีวะนี่ต้นไม้ ยิ้ม ถ้าเธออะช้าเนี่ย เดี๋ยวกูลงเลย ไอ้ภูนี่ อะไรวะ
รบกวนถ่ายรูปให้หน่อยนะครับ ไอ้นี่ก็ปาเต้ ได้ครับเดี๋ยวมา ก็โทษไม่ เอา ได้ ให้ติดต้นไม้ ช้าเอง ครับเอาละครับ1 2 3 1 2 3อีกรูปนะครับ1 2 3น่าจะได้แล้วครับ ได้แหละ ขอบคุณครับ เอ้ยมึงอะถ่ายกูบ้างดิ ถ่ายอะไร รูปนี่วางเรฟเฟรนซ์ตามนี้เลย อุ้ยแพ้ไหมล่ะปาร์ตี้ เร็ว กูมานี่เร็ว มึงกับกูยังไม่มีรูปคู่กันเลยเนาะเอามา เป็นปัจจุบันแต่อาจจะไม่ใช่อนาคตของเขานะ 1 2 3 ฟิวชั่น 1 ก็มึงจำได้ด้วยเหรอวะเฮ้ยมึงนี่นะเว้ยนี่ของเรา ใช่ไหม จริงสวยเหมือนเดิมเลย เรายังโพท่าติงต้องเหมือนเดิมไหม เธอมาแล้วเธอก็เจ็บช้ำมาเธอจะมาทำไม แป๊บนึงแป๊บขอพักก่อน อะไรเหนื่อยง่ายจังวะ นี่คุณเดินไปกลับทุกวัน ไม่เหนื่อยอะถามจริง ผมมีมอไซค์ครับ สรุปพรุ่งเนี้ยมึงจะกลับพร้อมกูเลยใช่ปะ ผมก็ตั้งใจมารับมึงไง ดี แต่กลับแต่เช้านะเว้ย กูจะรีบไปเคลียร์กับโรงพิมพ์เลย แม่งพิมพ์ยังไงวะสีไม่ตรงที่กูคอนเฟิร์มไปเลยอะ ไม่ต้อง เรื่องนี้กูจัดการให้มึงละกูเปิดเมลที่มึงเป็นคนคอนเฟิร์มแบบให้ลงพิมพ์ดูละสีแม่งไม่ตรงจริงลงพิมพ์เขาก็เลยจะพิมพ์ให้ใหม่ นี่ดีนะ ที่เรามีเมลไปยืนยันเงินโดนโบยชัวร์ จริงมันเนี่ยยอดโอ้โหไอ้เพื่อนรัก ทำงานอะไรต้องส่ง นี่ถ้าขาดมึงไปเนี่ย กูทำงานไงวะเนี่ยโอ้ใช้ชีวิตยากเลย โอ้ยนี่ก็ ยอด คิด กู เยอะคิด โอ้โห น้อย ใจมากเลยนะเว้ย โอ้ยพ่อคุ ผม ณ ไม่กลับ รีบกลับ รีบไปทำงานกัน โอเค งานที่ออฟฟิศมึงเร่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โหไอ้ภูมึงไม่เข้าใจพวกกูหรอก อาชีพอย่างพวกกูนะเว้ย ต้องทำงานแข่งกับเวลา ถ้าช้าแค่นิดเดียวนะคู่แข่งไม่นำหน้าไปแล้ว แต่ถ้ามึงต้องเร่งรีบในทุกจังหวะของชีวิตอะมันจะดีเหรอวะ ว่ามึงลองลดความเร็วลงหน่อย อาจจะทำให้มึงได้เห็นมุมมองอื่นๆที่ละเอียดขึ้นก็ได้นะ กูลองมา10 ปีแล้วเว้ยพูดจริง มึงทำแต่ไร่กาแฟไง มึงคงไม่เข้าใจวิถีมนุษย์เงินเดือนนะคืนทำตัวเรื่อยๆเฉยๆ ใช้ชีวิตแบบ slow life ตามใครเขาไม่ทันพอดี ผมไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ชีวิตเอื่อยเฉยครับ แค่อยากให้ลดความเร็วลง แล้วเรียงลำดับความสำคัญใหม่ อย่างน้อยมันก็จะไม่เครียดทำงานหนักมันก็ดี แต่มันจะมีประโยชน์อะไรอะถ้าเราต้องทำงานเพื่อหาเงินแล้วไปหาหมอ กูว่ามึงกลับพรุ่งนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะ พี่แมนแม่งจ้องจะเล่นมึงอยู่ เขาบอกว่ามึงอะกักเขา ไม่ยอมให้ภูผาไปเป็นพรีเซนเตอร์แคมเปญตัวใหม่ เฮ้ย เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับมึงเลยนะเว้ย ไม่ต้องไปฟังไอ้ตีมันพูดไปเรื่อย กูพูดไปเรื่อยอะไร ที่มึงต้องมาถึงที่เนี้ยก็เพราะมาตามภูผากันไปถ่ายงานไม่ใช่หรอทำไมไม่บอกกูบ้างวะ ก็กูรู้ไง ว่ามึงไม่ชอบ กูไม่อยากฝืนใจมึงอะ ถ้ามึงบอกกูตรงๆอะว่ามึงเดือดร้อน กูอาจจะฝืนใจไปช่วยมึงก็ได้ แล้วมึงไม่บอกกูตรง ไอ้ ๆ ภู ว่ามึงชอบกูล่ะ ไปไหนวะ ไปส่งกาแฟ 10 ปีแล้วนะ กูไปด้วย ไอ้นาไอ้กูไปด้วย เขาก็ยื้อไปมาแล้วถึงที่มางงมาเงาะก็ไม่เหตุผลไม่ดีนะภูผาฉันจะตีเธออ้างว่าแค่กลัวเนี่ยนะตีนะพูดเลย
ห้องน้ำก่อนนะเว้ย ไม่ไหวแล้ววะไส้โอ่งมึงแน่เลยเนี่ย ไล่ก็ออกจะใหญ่นะครับ แต่ผมว่ารถมันเล็กไปหน่อยอะ ปกตินั่งสองคนอ่ะ มาแล้ว อ้าวมาแล้วกันครับ มา กี่กล่องเนี่ย วันนี้3 กล่องครับผมช่วยไหมครับ อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง ตามสบายเลยนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว โอ้ ระวังนะครับ สวัสดีครับปอเลี้ยง ครับสวัสดีครับ มีกี่กล่องครับ วันนี้มี3ครับ ครับเอาวางตรงนั้นเลย ได้เนาะ ครับ โอ้เป็นไงพ่องครับ ครับก็เรื่อยๆนะครับไม่อุ้ยเป็นได้มั้งครับ อ๋อ สบายดีครับ ตอนนี้ก็หายเจ็บมือละ ดีขึ้นละ อ๋อดีแล้วครับ ครับแต่ยกมาแบบแป๊ดอะเดี๋ยวซื้อน้ำสัก3 ขวดนะครับ ได้แล้วครับ เปิดเอาเลย ครับตอนไหนครับ 40 บาทครับ 40 บาท นี่ครับ ครับ ขอบคุณครับ จดหมายร่วงแล้ว ไปกันนะครับ ครับไว้ป้ากันครับ ครับไม่เอา จะ หา บ ให อ ม่ กว่าปาร์ตี้เห็นนะ โอ้ทำไมต้องไปอยู่ปาร์ตี้ล่ะ เธอเป็นคนนิสัยไม่ดีถือวิสาสะเปิดดู เสร็จแล้วเหรอ สบายตัวละ น้ ขอบใจด้วย ำกินอะไรหน่อยเปล่า ไม่ดีกว่าว่ะกูว่าไปกินที่บ้านย่ามึงดีกว่า น้ำไหมครับ แต่ปาร์ตี้ก็คงจะเห็นภาพเยอะ งั้นเดี๋ยวไปเลยแล้วกันนะ แต่เราถ้าเป็นปาร์ตี้เราคงลุยต่อ ถ้ารู้ว่าคนนี้เป็นคนที่ไม่กล้าบอกความรู้สึกแบบนี้แต่ลุยต่อถ้าที่เขารู้เขาไม่รักก็คงไม่ลุยแล้วแหละเฮ้ย เอาชน นี่เบียร์ย่า หมักจากเปลือกเมล็ดกาแฟ หมดแก้วเลยครับ โอ้โห เบียร์ย่านี่มันต้องยอดมาก เฮ้ยไอ้นั่น ชิ้นนี้สุกละ โอ้ยหิวเลย ไม่ลดละไม่ลดละทำต่อหน้าญาติด้วย ๆปาร์ตี้นี่เป็นเพื่อนน่านฟ้าที่ทำงานเนี่ยลูก ดูสนิทกันจังเลยเนาะ ใช่เลยครับ ตอนผมมาทำงานที่เดวันเท่ใหม่ๆนั่นเขาก็เป็นคนฝึกให้ครับ ผมเลยได้เป็นพนักงานประจำ โอ้ยดีจัง น่านฟ้านี่มันน่ารัก เก่ง เป็นมิตร ยังมีเพื่อนดีๆ เยอะเลย ไม่เหมือนหลานย่า ไอ้นั่นอ่ะ วันๆหมกตัวอยู่แต่ในไร่ ไม่เห็นจะอยากออกไปเจอใครเลย ใครเหรอครับ มึงอ่ะ คุณย่าครับ อันนี้ผมเห็นด้วยเลยครับ จริงครับคุณย่า ผมเจอภูผามาก็ตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ แต่นับประโยคที่คุยกันได้เลย ไม่กินละ นะ หงิด คุณย่าครับดูสิ แซวนิดแซวหน่อยก็งอนละ ไม่ได้งอน ก็เห็นเบียร์หมดแล้วไงที่จะไปเอามาเพิ่มให้อ่ะ ดีงั้นเดี๋ยวกูไปช่วย เฮ้ย ไม่ต้อง ดูแลย่าเดี๋ยวกูไปเอง ปาร์ตี้จะคุยอะไรกับภูผาอยากรู้ แต่ไม่ดีแน่เลยอ่ะดูทรงอะ น่านย่าขอบคุณนะ ที่มาเป็นเพื่อนหลานย่าน่ะ คุณย่าผมว่าผมนี่แหละครับ โชคดีได้ภูเป็นเพื่อน สมัยเรียนนะครับ ถ้าผมไม่ได้ภูผมเลยไม่จบหรอก แล้ววันหนึ่งถ้าย่าไม่อยู่น่ะ ย่าฝากหลานย่าด้วยนะ คุณย่าครับทำไมพูดเป็นลางแบบนั้นล่ะครับ ภูอ่ะมันน่าสงสาร มันเป็นเด็กไม่กล้าพูดลูก
ไม่กล้าแสดงออก มันคิดอะไรมันก็เก็บไว้ในใจคนเดียว super introvert แล้วนี่ถ้าย่าไม่อยู่นะมันจะอยู่ยังไง เปิดได้ไพ่ high ภูผา priestess ย่าคุยกับแม่เขาแล้วนะลูก ลูกต้องไปอยู่เมลเบิร์นกับแม่ แต่แม่มีครอบครัวใหม่แล้วนะครับ ผมไปก็เป็นคนอื่น ผมไม่ไปได้ไหมครับย่า ได้จริงได้ภูผาไปอยู่กับย่าเนาะอยู่กับ ข ย่า อบคุณครับย่า ไม่ร้องแล้ว แต่น้องๆเล่นดีมาก ย่าไม่ต้องห่วงเลยครับ ผมไม่ทิ้งให้ภูไปไหนหรอก มีแต่หลานย่านั่นแหละครับ ชอบทิ้งผมตลอดเลยอะ งั้นย่าก็ขอโทษแทนมันด้วยกันนะ ผมไม่โกรธมันหรอกครับ ผมแค่สงสัยว่าจู่ๆทำไมมันก็หายไป แล้วมันก็โกหกผมเลยนะครับ มันไม่ได้ไปเมลเบิร์น เดี๋ยวถ้ามันพร้อมมันก็มาบอกน่านเองแหละนะโอ้นี่ย่าเป็นไรไม่รู้ง่วงแล้ว ย่าไปก่อนนะ ย่าหนีก่อน มีส่วน คุณ รู้ ดีครับ เห็น คุณย่า ฝากคุณไนท์2 คนนั้นด้วย เดี๋ยวครับ มีจดหมายว่า ว่าคืนด้วยว่า คุณทำหล่นไว้ที่ร้านกาแฟ ขอบคุณครับ ทำไมคุณไม่บอกหน้าตรงๆว่าคุณรู้สึกยังไง แฟร์ดีนะ นี่คุณแอบอ่านจดหมายผมเหรอ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่ผมเห็นคุณมีโอกาสบอกตั้งหลายครั้งแล้ว แต่คุณก็เลือกจะเก็บไว้ ช่างมันเถอะ มันก็เป็นเรื่องของคุณ แต่วันนี้ผมตั้งใจจะบอกความรู้สึกของผมให้น่านรู้ ผมไม่อยากปกปิดเอาไว้อีกแล้วต่อให้มันไม่สมหวัง ผมก็พร้อมที่จะเจ็บด้วยความเต็มใจ ดีกว่าเห็นใครมาตัดหน้า รักเธอปาร์ตี้ ชอบ energy นี้ ถ้าไม่ว่าอะไร ก็ตามนั้นนะครับ เขาบอกไปก่อน ก็ดีกว่าร้อยเขาบอกแล้วสมหวังนะฉันไม่ยอมหรอก ฉันบอกก่อนดีกว่า อ่ะแกต้องคิดนะแกจะบอกหรือไม่บอก น่านกูมีเรื่องจะคุยกับมึงว่ะ ได้ดิ มีอะไร ว่ามาเลย ไปคุยตรงนู้นได้ปะ เดี๋ยวเตาไหม้นะลูก งั้น เดี๋ยวกูตามไป ไอ้ภูเบียร์ได้ยังวันเนี้ยขาดช่วงนะเว้ย ไอ้ภู เป็นน่านฟ้าก็เหนื่อยนะ พูดตรง ว่าไง มีอะไรจะคุยกับกู มึงมานั่งนี่ได้ป่าวะ ทำไม หนาวอะดิ ไม่เคยขึ้นดอย จริงๆน่านฟ้าก็รู้ตัวแล้วแหละ รู้สึกตัวอยู่แล้วแหละ
ชอบมึงนะเว้ยกูไม่รู้ว่ามึงรู้ไหมแต่กูเก็บไว้ไม่ไหวอีกแล้วกูรู้ ไอ้ตีมึงคือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับกูเลยนะเว้ย โอ้ย กูไม่เคยคิดมากกว่านั้นเลย ทำไมวะเห็นคนอื่นเขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนทั้งนั้นเขายังเป็นแฟนกันได้เลย แต่ไม่ใช่กูอ่ะ กูขอโอกาสสักครั้งไม่ได้วะ สำหรับกูนะเว้ย เพื่อนก็คือเพื่อน ทำไมวะ เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นแฟนกันไม่ได้เหรอ ก็ได้มั้งแต่ไม่น่าจะใช่กูอ่ะ ในความทรงจำของกู มึงคือเพื่อนที่ดีเสมอ ไอ้ภู จริงๆก็อยากจะกลับไปแล้วแหละแต่พอมันเห็นเมลว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดมันเลยเหมือนกับแบบตอกย้ำไงแต่ในจังหวะไหนใครจะบอกว่าเป็นแฟนล่ะถ้าบอกเป็นแฟนแต่มึงจะวิ่งหนีไปอีกหรือเปล่าไม่กล้ากลับมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เข้าใจนั้นฟ้าสุดโอ้นั้นฟ้าสุด กูสบายใจแล้ว การบอกชอบไปก็ต้องรับคำตอบให้ได้เนาะทำให้หลายๆคนไม่กล้าที่จะบอก มากนะเว้ย เขายังไม่พร้อมที่จะฟังคำตอบ ที่มึงไม่เคยรังเกียจกูอะเว้นออนละไอ้เต้กูไม่เคยรังเกียจมึงเลยนะเว้ย มึงคือเพื่อนรักกู กูขอบคุณมากเลยเว้ย ที่มึงให้ความรู้สึกดีๆแบบนี้กับกูอ่ะ กูขอรู้สึกกับมึงแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆได้ปะวะ ได้ดีวะ เข้าใจผิดไปอีกเธอผู้ผ่าลูก ครับพี่โจ พ
พี่ช่วยหาที่อยู่ใหม่ให้ผมด้วยนะครับ จะไปเขย่าหัวผู้ผา ฝากพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เหนื่อย น้องภูเจ้าน้องภูมาเพ่ก่อน ครับ พี่มีเรื่องปรึกษามาเพ่ก่อนเจ้า ครับว่าไดครับ ตะแกพี่เห็นด้วงกระเทียมอะมันขึ้นเมล็ดกาแฟอะน่าจะได้ดีหรอ ฮัลโหลจีจี้เหรอ หาแม่บ้านให้พี่ด่วนเลยนะ ไอ้ภูจะย้ายมาอยู่กับพี่เว้ย โอ้ย เอาแบบงานเนี้ยบๆไปนะโอเค ขอบคุณมากเลย ความจริงสองฝั่งนะโอ้ยเหนื่อยปวดหัวจริงๆดูเรื่องนี้นะครับผมเหนื่อยจริงเหนื่อยจริงอยากจะเขย่าตัวภูผาจริงๆถามว่าคนแบบภูผามีไหมมีนะครับผมนี่ก็ดูดวงมาให้หลายๆคนนะครับผมเคยเจอคนแบบภูผาก็เยอะนะครับผมเคยชอบคนแบบภูผาก็มีนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นคนที่แบบ introvert มากๆทีจนแบบว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเขานะครับผมคนแบบนี้นะบางทีนะเขาคิดเองหมดทุกอย่างเลยนะแล้วคนแบบนี้นะถึงให้เราสมมติว่าวันนึงเราหายไปนะสมมติใช้กฎแรงดึงดูดเนาะเราหายไปไม่สนใจเขาเดี๋ยวเขาต้องกลับมาสนใจเราเขาก็ไม่มาสนใจเรานะครับคนแบบนี้เขาจะหายไปเลยนะครับผมเพราะเขาจะคิดว่าอะไรไหมถ้าสมมติว่าวันนี้น่านฟ้าเดินออกไปภูผาจะเข้าใจว่าในความรู้สึกของคนแบบนี้นะคือว่าเขาคงไม่ชอบเราแล้วแหละเขาคงไม่รักเราแล้วแหละคงเราก็ไม่ต้องไปหาเขาละกันเราอยู่เงียบๆของเราคือมันจะเป็นคนแบบนี้จริงๆซึ่งไม่ใช่เหมือนกับว่าถ้าน่านฟ้าหายไปแล้วจะวิ่งตามไม่ใช่เช่นเดียวกันเมื่อกี้มันมีจังหวะหนึ่งที่เราจะเห็นว่าตอนที่เหมือนน่านฟ้าไปอยู่เมืองนอกแล้วเขาพิมพ์มาตอนที่ภูผาอยู่เมืองนอกแล้วน่านฟ้าพิมพ์เมลไปหามันจะมีประโยคนึงที่จะจำได้ไหมที่เขาบอกว่าแต่มึงเป็นเพื่อนดีที่สุดของกูนะเว้ยมันเป็นประโยคที่รีมายกลับมาซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นคือทำให้เราเข้าใจตัวภูผามากขึ้นว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเหมือนกับรอคำตอบหรือรอทรายที่มันชัดมากๆว่าน่านฟ้ารักฉันถ้าไม่ใช่น่านฟ้ารักฉันจะไม่ยอมพูดออกไปแน่ๆว่าฉันรักเขาหรือฉันจะไม่ยอมกลับไปหาเขาแน่ๆเพราะมันมีคำว่าเพื่อนตอกย้ำตลอดเวลาโดยที่ความรู้สึกของตัวเองอ่ะมันเป็นมากกว่าเพื่อนไปแล้วรู้สึกว่าเราต้องวิ่งหนีความสัมพันธ์นี้ฉันต้องวิ่งหนีตัวน่านฟ้าตลอดเวลาเพราะฉันรู้สึกว่าถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้ฉันจะห้ามใจตัวเองไม่ได้ห้ามใจตัวเองไม่ได้และน่านฟ้าบอกว่าฉันเป็นเพื่อนอีกฉันคงทนต่อไปไม่ไหวมันเป็นความรู้สึกของแบบภูผาไงซึ่งจริงๆแล้วว่าคนแบบนี้มันแบบต้องรอให้น่านฟ้าบอกชอบอ่ะมันถึงจะบอกชอบอ่ะมันเป็นแบบนี้จริงๆคือมันไม่เทคแอคชั่นแน่นอนอ่ะคนแบบเนี้ยผมรู้สึกคือมันเลยเหนื่อยไงมันเหนื่อยต่อทั้งตัวน่านฟ้าเองนี่เขาเป็นแบบโอ้โหน่านฟ้านี่เป็นแบบเป็นลูกในไส้เป็นเหมือนกับตอนนี้โอบมากผมรู้สึกคือแบบสงสารน่านฟ้าเพราะอะไรไหมเพราะน่านฟ้ามันคือเหมือนกับแบบฉันก็ทำทุกอย่างแล้วไงไอ้น่านฟ้าก็รอเหมือนกันว่าตกลงเคยก็บอกความรู้สึกมาสิว่าคือยังไงน่านฟ้าก็ไม่ยอมพูดออกไปเหมือนกันเพราะความรู้สึกคือตัวเองน่านฟ้าเองก็รอเพราะว่าเขารู้ว่าตัวของภูผาเป็นคนที่เก็บตัวเงียบๆเขากลัวว่าถ้าเขาพูดออกไปก่อนน่ะตัวภูผาก็จะหนีเขาเหมือนกันถ้าเกิดภูผาไม่รู้สึกต่อเขาจริงๆมันเลยเหมือนต่างคนต่างแบบพูดไงดีอ่ะน่านฟ้าเข้าใจภูผาสุดๆเลยนะเอมพัตตี้ภูผามากเข้าใจมากว่าภูผาเป็นคนแบบนี้น่านฟ้าเลือกที่จะไม่พูดอันเนี้ยเข้าใจน่านฟ้าแต่ภูผากลับเป็นประเภทที่ว่าเขาอ่ะไม่ได้เข้าใจน่านฟ้าทั้งหมดว่าจริงๆน่านฟ้ารู้สึกยังไงเขาตอนนี้หรือน่านฟ้าเป็นคนพูดหรือไม่พูดอะไรยังไงเขากลัวแค่ว่าถ้าเขาพูดออกไปน่านฟ้าจะหนีคือความรู้สึกคืออย่างน้อยๆนะถ้าเขาพูดออกไปอ่ะด้วยความที่เป็นเพื่อนกันระดับเนี่ยเขาไม่มีมุมมองของการที่ว่าน่านฟ้าถ้ารู้ว่าชอบอ่ะก็คงจะไม่หนีหรอกถึงถ้าไม่ชอบอ่ะก็คงจะเหมือนกับที่เขาทำกับปาร์ตี้ก็คือว่าเรายังเป็นเพื่อนกันต่อไปได้เว้ยอย่างน้อยๆความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนมันยังอยู่ได้ด้วยความสัมพันธ์ที่มันยาวนานขนาดนี้ไงแต่เขาไม่ได้คิดมุมนั้นเลยเขาคิดแต่ว่าสำเร็จกับไม่สำเร็จงั้นเขากลัวแต่ด้านไม่สำเร็จมากกว่าคือถ้าบอกชอบไปเนี่ยไม่สำเร็จชัวร์ถ้าน่านฟ้าหนีหยุดทนต่อไปไม่ได้แน่นอนรับสิ่งความจริงนั้นไม่ได้แน่นอนก็เลยเลือกที่จะไม่บอกเลยดีกว่ามันเลยต่างกันนะครับผมการไม่พูดของสองคนเนี่ยคนนึงเลือกที่จะไม่พูดเพราะไม่ได้เข้าใจในความเป็นน่านฟ้าทั้งหมดนั่นคือภูผาแต่น่านฟ้ากับเรื่องที่เขาพูดเพราะเขาเข้าใจในความเป็นภูผาว่าเฮ้ยถ้าเขาพูดออกไปแล้วอ่ะภูผาเป็นคนแบบเนี้ยภูผาจะทำแบบไหนต่อไป
เขารู้สึกว่างั้นรอให้ภูผาเป็นคนพูดความรู้สึกเองดีกว่าแล้วสังเกตอาการไปเรื่อยเขาเป็นคนสังเกตอาการมากกว่าเขารู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกยังไงไม่งั้นเขาจะไม่เข้าใจหรอกว่าปาร์ตี้รู้สึกยังไงกับเขาทั้งที่อีกคนหนึ่งภูผาเป็นคนที่นิ่งๆทื่อๆเป็นคนที่เหมือนกับแบบจริงๆก็เป็นคนที่สดใสบริสุทธิ์นะครับเป็นคนที่ซื่อๆหน่อยๆทำให้เขาไม่ค่อยเข้าใจอิโมชันนอลของคนหรือความรู้สึกของคนจริงๆว่าจริงๆความรู้สึกที่น่านฟ้าสื่อสารอยู่ตอนเนี้ยมันเป็นมากกว่าคำว่าเพื่อนแล้วมันไปไกลกว่านั้นแล้วแต่เขาไม่เข้าใจแมสเสจของภาษากายหรืออะไรแบบนั้นขณะที่น่านฟ้าเป็นคนที่ช่างสังเกตมากกว่าจะรู้ว่าคุณรู้สึกยังไงเขารู้สึกแล้วแหละเขารู้แหละว่ามันมีอะไรความสัมพันธ์ของเขามันมีมากกว่าความว่าเพื่อนแล้วแหละแต่เขาเลือกที่จะรอให้ภูผาบอกแต่ภูผากลับดูดิเห็นแค่ปาร์ตี้อยู่กับน่านฟ้าคุยกันแค่กอดกันภาษากายที่เขาตีความมันคือการที่ว่าเขาคงสมหวังกันแล้วมั้งเขาคงชอบกันแล้วมั้งโทรไปบอกพี่โจว่าหาห้องใหม่เลยคือแบบเธอไม่เลือกที่จะถามด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นยังไงตีความจากภาพเองและตีความแบบผิดคือเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคน extrovert หรือเป็นคนที่เจอคนเยอะครับเป็นคนเก็บตัวเพราะการอ่านภาษากายของคนการตีความของคนไม่ค่อยมีอยู่แล้วไม่เก่งอยู่แล้วไม่ชำนาญอยู่แล้วแล้วพอมาทำแบบนี้นะเทียบกับคนที่แบบน่านฟ้าเขาเป็นมาร์เก็ตติ้งเนาะเป็นนักการตลาดเขาจะเจอคนเยอะเขาจะรู้ว่าภาษากายแบบนี้คืออะไรเขาจะค่อนข้างที่จะอ่านภาษากายคนออกแล้วพอเป็นแบบเนี้ยภูผาก็คิดเองอ่านภาษากายไม่ออกอีกมันเลยเหมือนกับแบบเป็นคนที่แบบเก็บตัวไม่พออ่านภาษากายไม่ออกอีกอ่านเกมไม่ออกอีกมันคือแบบโอ๊ยอยากจะไปเขย่าตัวว่าอะไรของยูเนี่ยอะไรแล้วขนาดนะปาร์ตี้มาเปิดทางขนาดนี้นะว่าคุณชอบเขาทำไมถึงไม่พูดออกมายังเลือกที่จะแบบโอ้โหไปเก็บเนาะแคปซูลการเวลาเก็บขึ้นมาก่อนเพราะกลัวว่าเขาจะรู้ความจริงก็กลัวว่าเขาจะหนีไปเหมือนในความฝันจนปาร์ตี้มากระตุ้นก็แล้วก็ยังคิดไม่ได้นะครับผมว่าโอเคเป็นผมจะบอกชอบก่อนไม่ว่าความรู้สึกมันจะเป็นยังไงก็ตามผมจะรับมันให้ได้แต่ผมจะไม่ยอมหรอกนะให้ใครมาบอกตัดหน้าผมโอ้โหชอบประโยคนี้มากความรู้สึกคือถ้าปาร์ตี้พูดตอนเนี้ยปาร์ตี้ก็รู้เหมือนกันว่าเขาจะเสียน่านฟ้าไปเพราะว่าถ้าภูผาพูดชอบเมื่อไหร่เนี่ยน่านฟ้าชอบภูผาแน่นอนเพราะเขาเห็นอยู่แล้วว่าความสัมพันธ์ของสองคนเป็นยังไงความสัมพันธ์ของเพื่อนกันเป็นยังไงเขาคิดว่าความสัมพันธ์ของเขากับน่านฟ้าที่เป็นเพื่อนกันน่ะก็น่าจะพอทัดเทียมแหละวะแต่พอเห็นภาพความทรงจำเก่าๆเขารู้เลยว่ามันไม่ทัดเทียมมันคนละเลเวลมากเขาก็เลยพูดประโยคนี้ออกไปไงตอนที่เขาบอกชอบว่าเฮ้ยความสัมพันธ์ของการเป็นแฟนกันมันก็เริ่มจากการเป็นเพื่อนไม่ใช่หรอแล้วเราจะไม่มีโอกาสนั้นเลยหรอแต่สำหรับน่านฟ้าคือมันไม่ใช่แต่คงไม่ใช่ของน่านฟ้าไม่ใช่ว่าคนเป็นเพื่อนกันและเป็นแฟนกันไม่ได้นะแต่ไม่ใช่ของน่านฟ้าคือมันไม่ใช่มึงมันเป็นคนที่กูรออยู่เว้ยคือคนนี้มันไม่ใช่เธอตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันเลยเหมือนกับว่าคนที่เข้าใจโลกอย่างปาร์ตี้มันเลยแบบเจ็บไงมันรู้สึกคือว่าถึงบอกชอบไปกูก็ไม่มีโอกาสสักนิดเลยที่จะชนะในเกมนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างน้อยถึงไม่ชนะขอเป็นเพื่อนกันก่อนได้ไหมขอเป็นความรู้สึกขอยังมีให้ความรู้สึกดีต่อกันได้ไหมก็ยังได้ให้ก็ยังให้ได้นะครับผมน่านฟ้าก็ยอมที่จะเปิดรับตรงนั้นอย่างเงี้ยคือน่านฟ้าก็รับรู้ทุกอย่างเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ยอมรู้ว่าคุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดคนนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็กอดสั่งลากันไปความรู้สึกคือบางทีนะการที่เราบอกชอบใครสักคนหนึ่งก็เข้าใจนะในหมู่ปาร์ตี้คือบางทีมันก็ยากนะครับผมคนเรากลัวคำตอบคือมันมีการบอกชอบไปคำตอบมี2 เวย์คือเขาชอบให้รอหรือไม่ชอบ3 เวย์แล้วกันชอบเหมือนกันให้รอก่อนยังไม่มีความคำตอบในใจกับไม่ชอบมันมี3 เวย์ซึ่งเราส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้าบอกถ้าเราไม่มั่นใจจริงๆว่าเขาชอบเรามันเป็นเหมือนการกักเอาไว้ครับเพราะกลัวการเสียใจมันเป็นวิธีป้องกันความผิดหวังของคนอยู่แล้วนะครับผมเป็นกลไกอัตโนมัติที่ทุกคนเขามีกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าสถานการณ์ไหนที่รู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเท่านั้นแหละเราถึงจะบอกชอบซึ่งตอนเนี้ยปาร์ตี้มันถูกเร่งเพราะว่ามันไปเห็นจุดหมายแล้วมันก็เลยคิดว่ามันต้องบอกคืนนี้แหละถ้ามันไม่บอกคืนนี้นะมันปล่อยให้ภูผาบอกยังไงมันก็แพ้ภูผาชัวร์เพราะฉะนั้นมันก็ต้องรีบบอกก่อนอะไรเงี้ยชิงบอกก่อนซึ่งมันก็จริงๆมันก็ถามว่าไม่ถูกเวลาด้วย1แหละ2คือลึกๆเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าโอกาสมันน้อยลงเรื่อยๆแล้วอย่างเงี้ยการบอกไปอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้มีโอกาสที่ได้รับคำตอบของความที่ผิดหวังมากกว่าที่จะสมหวังอยู่แล้วแต่เขาก็เลือกที่จะบอกดีกว่าว่าเขามาค้างคาใจตอนนี้เขาอาจจะเป็นประเทศที่คนไม่อยากค้างคาเนาะเก็บไม่ไหวแล้วต้องบอกออกไปอะไรเงี้ยขณะที่2คนเนี่ยเก็บกันมา15 ปีเก็บกันมาเรื่อยๆก็ยังไม่ได้พูดสักทีอะไรเงี้ยเนาะมันก็แตกต่างกันคนแต่ละประเทศไม่เหมือนกันนะครับผมซึ่งอย่างพี่อย่างเงี้ยก็เป็นคนที่แบบคล้ายๆกับปาร์ตี้แต่จะไม่ขนาดปาร์ตี้คือความรู้สึกคือแบบถ้าเราจะชอบใครสักคนหนึ่งเราก็จะไม่บอกชอบไปทันทีเหมือนกันว่าชอบเราจะรู้สึกว่าคนนี้เป็น
เราจะดูไปก่อนเรื่อยๆจนรู้สึกมั่นใจประมาณหนึ่งว่าคนนี้พอจะไปต่อได้กับความสัมพันธ์เราถึงจะขออนุญาตบอกชอบเขานะแต่ตอนที่บอกชอบไปก็พร้อมจะรับความผิดหวังเหมือนกันเพราะบางทีอาจจะเป็นมุมเราคนเดียวก็ได้ที่รู้สึกว่าเขามีใจให้เราหรือเรา2คนไปต่อกันได้ก็อาจจะเลือกที่จะบอกชอบออกไปเพราะความรู้สึกคือถ้ามันนานไปกว่านั้นน่ะกับความสัมพันธ์ของการที่จีบคนนึงหรือคุยกับคนนึงอยู่อย่างเงี้ยถ้ามันนานไปกว่านี้มันเหมือนกันเราก็จะเสียเวลากับการที่เรามาจมอยู่กับใครสักคนหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ชอบเราก็ได้ในเมื่อสุดท้ายความรู้สึกของเรามันไปขนาดนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันมีเวที่จะไปต่อด้วยกันได้นะเราก็อาจจะเลือกที่จะบอกชอบแต่จะไม่ใช่เหมือนกับว่าเจอกันไม่กี่ครั้งแล้วก็บอกชอบเลยอันนี้ไม่ใช่สไตล์เราเหมือนกันมันแต่ละคนมันก็จะมีเวในแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ในเวของภูผานี่คือแบบคือเข้าใจแหละมันเป็นอินโทรเวิร์ตขั้นสุดอะมันเป็นแบบคนดูอย่างเราก็ยังแบบหงุดหงิดอะพูดง่ายๆได้ว่าหงุดหงิดละกันแล้วดูแบบตีความเองอีกขณะที่อีกมุมมองนึงเนี่ยดีใจมากแล้วที่เขาจะมาอยู่ห้องด้วยคือมีความสุขมากแล้วอะคือถ้าเป็นเราอะเราเป็นภูผาอ่านภาษากายออกไปแล้วว่าเอ้ยยูมีความสุขหรือเปล่าวะเฮ้ยยูมีความสุขนี่เปล่ายูดีดาที่จะอยู่กับฉันเฮ้ยมันเป็นได้มากกว่า best friend แล้วในวัยแบบนี้เนาะ15 ปีผ่านมาเราโตผ่านวัยกันมาขนาดนี้แล้วอะมันไม่มีใครมาตื่นเต้นกับความเป็น best friend ขนาดนี้แล้วเว้ยมันมีแค่เหมือนกับแบบเฮ้ยมึงจะอยู่กับกูไม่อยู่กับกูมึงจะเอายังไงแต่นี่มันมีความตื่นเต้นน่ะถ้าคุณอ่านภาษากายออกคุณต้องรู้แล้วว่ามันเป็นมากกว่าความเป็นเพื่อนไปแล้วอะสงสารตัวละครก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงคุณย่านี่ก็รีบหนีก่อนเลยนะครับผมพอรู้ว่าตัวเองมีความผิดในการโกหกด้วยก็หนีไปก่อนเลยไม่ยอมอยู่นะครับอยู่กับหลานๆก็ต้องรอดูแล้วกันว่า EP 8เขาจะเล่ายังไงนะครับผมเดี๋ยวต่อเนื่องกันไปเลยเดี๋ยวลงรัวๆนะครับ2 EP ต่อเนื่องว่าก็รุนเอาใจช่วยว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นยังไงชอบตอนที่เขาย้อนเวลากลับไปในช่วงเด็กเหมือนกันนะว่า2 คนนี้เขาก็เหมือนกับแบบจริงๆมันมีความเคมีบางอย่างที่ความรู้สึกต่อกันตั้งแต่ช่วงม.ปลายแล้วแหละเพราะความรู้สึกคือมันเหมือนกับเป็นคนที่อยู่ด้วยกันเป็นความหวังเป็นอะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบมีพลังงานที่มันแบบต้องตรงกันมาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ถามว่ามีใครในโลกมันที่จะรอกันขนาดนี้15 ปีนี่น้อยถามว่ามีไหมมีแหละแต่มันคงแบบน้อยมากอ่ะมันยากมากๆครับผมความรู้สึกคือมันคงบอกไปกันตั้งนานแล้วแหละคงไม่เก็บมาค้างคากันถึงแบบ15 ปีอะไรแบบเนี้ยก็เอาใจช่วยแล้วกันแล้วก็รอดูซิว่าภูผาจะยอมไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้หรือเปล่าแล้วเขาจะได้อยู่ห้องเดียวกันหรือเปล่านะครับผมใน EP ต่อไปโอเควันนี้ประมาณนี้แล้วก็คนแบบภูผาดูซิว่าธุรกิจเขาจะไปรุ่งไหมถ้าเขาจับคู่กับน่านฟ้าที่ช่วยทำเรื่องการตลาดให้เรียบร้อยนะครับผมจริงๆแล้วก็ต้องได้บางทีนะการไปเป็นแฟนกันหรือเป็นพาร์ทเนอร์กันมันคือการที่เสริมกันนะครับผมไม่ใช่ฉุดกันซึ่งมันแบบดูก็เห็นว่า2 คนนี้ถ้ามันเป็นแฟนกันมันเสริมกันแน่นอนก็รอลุ้นกันแล้วกันว่าเขาจะเป็นแฟนกันหรือเปล่าดูคู่นี้เหมือนดูชีวิตคนเหมือนดูชีวิตคนแล้วก็มีความรู้สึกแบบหงุดหงิดอยากจะเข้าไปแบบคอนโทรลอยากจะเข้าไปแบบจัดแจงอยากจะเข้าไปเป็นเพื่อนของ2 คนนี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยติดตามตอนต่อไปแล้วกันวันนี้ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจากนั้นเสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook ครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP ที่8นะครับผมชุดเดิมชุดนี้ไฟแบบนี้นะครับผมเนี่ยไม่เปลี่ยนไฟนะครับผมเพิ่งกลับมาจะรีบอัดนะครับผมเดี๋ยวเจอกันครับกับ EP 8วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย